ได้อนุมัติให้จังหวัดสงขลาจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาตลาดสินค้าสหกรณ์ตลอดห่วงโซ่คุณค่าให้พี่น้องสมาชิกถือเป็นส่วนที่สำคัญในการขับเคลื่อนให้กำลังใจแก่ผู้แทนสหกรณ์ที่จะพัฒนาไปภายใต้ระบบนี้ผมมีความเชื่อมั่นว่าถ้าท่านหาอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ก็จะมีปัญหาที่สหกรณ์ที่ได้แต่ละท่านเชื่อมั่นในความเผยแพร่ในเรื่องของต้องไปข้างในพี่ดมบัตรกินไปแล้วตาครับปักไปทำงานหนักเยอะๆนะเอามาชิมก่อนเกินไหมเดี๋ยวผมด้วยเกินไหมไม่